สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องการปฏิบัติตัวของมารดาหลังคลอดซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยคุณแม่นะคะฟื้นตัวได้ดีและสามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพไปติดตามกันเลยค่ะหัวข้อที่เราจะนำเสนอจะครอบคลุมทั้งท่าให้นมที่เหมาะสมสำหรับเข้าเต้าและเทคนิคสีดูดวิธีการเก็บรักษาน้ำนมอาหารและยาความเชื่อหลังคลอดการสังเกตน้ำข้าวปลาการดูแลแผลฝีเย็บการดูแลแผลผ่าตัดทางหน้าท้องการออกกำลังกายหลังคลอดรวมไปถึงอาการที่ผิดปกติของมารดาและทารกหลังคลอดที่ต้องมาพบแพทย์ท่าที่เหมาะสมสำหรับเข้าเต้าท่าที่1ท่าอุ้มนอนขวางบนตักแม่ท่าที่2ท่านอนขวางบนตักแบบประยุกต์ท่านี้นะคะจะช่วยให้ลูกเข้าเต้าได้ดีโดยคุณแม่สามารถใช้มือประคองศีรษะและลำตัวของลูกเพื่อให้ลูกดูดนมได้อย่างถูกวิธีลดปัญหาการเจ็บหัวนมและช่วยให้ลูกได้รับน้ำนมอย่างเพียงพอค่ะท่าที่3ท่าอุ้มลูกฟุตบอลท่าที่4ท่านอนตะแคงโดยท่านี้นะคะเหมาะสำหรับคุณแม่ที่ต้องการพักผ่อนหรือให้นมในเวลากลางคืนรวมถึงท่าที่เหมาะกับคุณแม่ที่ผ่าคลอดซึ่งจะช่วยลดการกดทับแผลผ่าตัดและเหมาะสำหรับคุณแม่ที่มีเต้านมใหญ่หรือลูกตัวเล็กและลูกแฝดทำให้ลูกสามารถอมหัวนมได้ดีขึ้นค่ะเทคนิคสีดูดได้แก่ 1. ดูดเร็วให้นมแม่ทันทีภายใน2ชั่วโมงแรกหลังคลอด 2. ดูดบ่อยให้ดูดนมแม่ทุกครั้งที่หิวหรือทุก 2-3 ชั่วโมงเพื่อช่วยให้น้ำนมไหลอย่างต่อเนื่อง 3. ดูดเกลี้ยงเต้าให้ลูกดูดจนเต้านมเบาและนิ่มลงเพื่อให้ลูกได้รับน้ำนมส่วนหลังที่มีไขมันสูงและช่วยกระตุ้นการผลิตน้ำนมในรอบใหม่ 4. ดูดถูกวิธีโดย 1. ปากร่างของลูกอยู่ห่างหัวนม 2. ลูกแหงนหน้าคางแตะเต้าหัวนมชี้หัวตา 3. ขณะลูกอ้าปากจะงับให้ใช้นิ้วโป้งดันหัวนมเข้าปากลูก 4. ปากลูกแนบสนิทกับดานนม 5. อมดานนมด้านล่างมากกว่าด้านบนคางไม่ลอย 6. จมูกลูกไม่จมเต้าและไม่ควรรู้สึกเจ็บขณะลูกดูดค่ะวิธีเก็บรักษาน้ำนมวิธีเก็บรักษาน้ำนมควรเก็บน้ำนมใส่ขวดหรือถุงเก็บน้ำนมเขียนวันที่เวลาปั๊มนมแบ่งปริมาณนมให้เพียงพอต่อ1มื้อข้อแนะนำในการเก็บรักษาน้ำนม 1. ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่ 2. ทำความสะอาดบริเวณลานนมให้สะอาดก่อนปั๊มหรือให้นมลูก 3. เตรียมขวดนมหรือถุงเก็บน้ำนมที่สะอาดปราศจากเชื้อ 4. บีบออกจากเต้าด้วยมือหรือเครื่องปั๊มนม 5. เรียงลำดับน้ำนมก่อนและหลังเพื่อสะดวกในการนำมาใช้ระยะเวลาการเก็บน้ำนมอาหารและยาอาหารและยารับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ได้แก่โปรตีนดีจากปลาเนื้อสัตว์ไม่ติดมันผักและผลไม้สดเช่นหัวปลีช่วยขับน้ำนมส้มเสริมภูมิต้านทานไข่ช่วยให้แผลหายเร็วขึ้นการดื่มน้ำดื่มให้ได้อย่างน้อย 2-3 ลิตรต่อวันช่วยเพิ่มน้ำนมมากขึ้นอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงได้แก่อาหารรสจัดอาหารที่ไม่สะอาดหรือปรุงไม่สุกเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือคาเฟอีนยาแนะนำให้รับประทานยาตามแพทย์สั่งไม่ควรซื้อยารับประทานเองเนื่องจากยาบางชนิดขับออกทางน้ำนมอาจทำให้เกิดอันตรายต่อลูกได้ความเชื่อหลังคลอดความเชื่อหลังคลอดความเชื่อเรื่องการอยู่ไฟการอยู่ไฟไม่จำเป็นตามหลักการแพทย์อาการหนาวสั่นหลังคลอดเกิดจากฮอร์โมนการเสียเลือดหรือผลจากยาระงับความรู้สึกได้ความเชื่อเรื่องการดื่มยาดองยาสตรีเพื่อขับน้ำคาวปลาไม่เป็นความจริงเนื่องจากน้ำคาวปลาเกิดขึ้นตามธรรมชาติร่างกายจะค่อยๆลดลงใน 4-6 สัปดาห์และอาจทำให้ตกเลือดหลังคลอดได้อีกทั้งแอลกอฮอล์สามารถผ่านสู่น้ำนมและส่งผลเสียต่อทารกได้ความเชื่อเรื่องการอยู่นิ่งความเชื่อไม่ถูกต้องเนื่องจากการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างเหมาะสมจะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดริ่มเลือดและส่งเสริมการฟื้นตัวของร่างกายหลังคลอดความเชื่อเรื่องการห้ามรับประทานผักการหลีกเลี่ยงผักบางชนิดไม่สอดคล้องกับหลักวิชาการเนื่องจากผักเป็นแหล่งสำคัญของวิตามินและแร่ธาตุที่ช่วยในการฟื้นฟูร่างกายและส่งเสริมการสร้างน้ำนมความเชื่อเรื่องการรับประทานอาหารเผ็ดอาหารเผ็ดไม่ได้ช่วยให้มดลูกเข้าอู่เร็วขึ้นและอาจทำให้เกิดอาการไม่สบายทางระบบทางเดินอาหารรวมถึงส่งผลกระทบต่อทารกในกรณีที่ให้นมบุตรความเชื่อเรื่องการห้ามดื่มน้ำเย็นการดื่มน้ำเย็น
ไม่มีผลต่อการผลิตน้ำนม การดื่มน้ำให้เพียงพอเป็นปัจจัยสำคัญในการส่งเสริมการสร้างน้ำนมมากกว่า การสังเกตน้ำข้าวปลาระยะที่ 1 หลังคลอด 3-4 วันน้ำข้าวปลาจะมีสีแดงและมีปริมาณมากระยะที่ 2 หลังคลอด 4-10 วันน้ำข้าวปลาจะมีสีจางลงหรือสีน้ำตาลระยะที่ 3 หลังคลอด 10 วันเป็นต้นไปน้ำข้าวปลาจะเริ่มเป็นสีเหลืองขาวและปริมาณน้อยลงน้ำข้าวปลาผิดปกติที่ควรมาพบแพทย์ 1. ภายหลังคลอดบุตร 5-6 วันแต่น้ำข้าวปลายังมีสีแดงไม่จางลงและยังมีปริมาณมากไม่ลดลงหรือมีริ่มเลือดขนาดใหญ่อาจแสดงถึงภาวะตกเลือดหลังคลอดได้ 2. น้ำข้าวปลามีกลิ่นเหม็นร่วมกับมีไข้หรือปวดท้องอาจแสดงถึงภาวะติดเชื้อภายในโพรงมดลูก 3. สีของน้ำข้าวปลาเปลี่ยนกลับไปกลับมาเช่นจากสีขาวครีมเปลี่ยนไปเป็นสีแดงสดการดูแลแผลฝีเย็บการทำความสะอาดแผลฝีเย็บควรทำความสะอาดแผลฝีเย็บทุกครั้งหลังขับถ่ายโดยใช้น้ำสะอาดฉีดล้างจากด้านหน้าไปด้านหลังหรือฉีดจากช่องคลอดไปทวารหนักเพื่อป้องกันเชื้อโรคจากทวารหนักเข้าสู่แผลค่ะการซับแผลให้แห้งหลังทำความสะอาดควรใช้กระดาษชำระนุ่มๆหรือผ้าสะอาดซับแผลเบาๆให้แห้งสนิทและหลีกเลี่ยงการถูแรงๆเพราะอาจทำให้แผลระคายเคืองได้ค่ะการเปลี่ยนผ้าอนามัยควรเปลี่ยนผ้าอนามัยทุก 2-3 ชั่วโมงหรือทันทีเมื่อรู้สึกชื้นเพื่อป้องกันแผลอับชื้นและลดความเสี่ยงการติดเชื้อการขับถ่ายควรรับประทานอาหารที่มีกากใยสูงเช่นผักและผลไม้และดื่มน้ำให้เพียงพอเพื่อป้องกันอาการท้องผูกซึ่งอาจทำให้ต้องเบ่งและเสี่ยงแผลแยกได้การลดปวดและบวมในช่วง 1-2 วันแรกหลังคลอดสามารถใช้ผ้าเย็นหรือถุงน้ำแข็งประคบบริเวณแผลเพื่อช่วยลดอาการบวมและบรรเทาอาการปวดได้ท่านั่งควรหลีกเลี่ยงการนั่งขัดสมาธินั่งพับเพียบหรือคุกเข่าแนะนำให้นั่งเก้าอี้ปกติหรือเอนนอนหากมีอาการปวดสามารถใช้เบาะรองนั่งนุ่มๆช่วยลดแรงกดได้การทำความสะอาดร่างกายห้ามส่วนล้างช่องคลอดห้ามลงแช่น้ำในอ่างหรือสระน้ำจนกว่าแผลจะหายดีออกกำลังกายขมิบช่องคลอดวันละหลายๆครั้งค้างไว้รอบละ10 วินาทีวันละ30 รอบเพื่อช่วยลดบวมและสมานแผลเร็วขึ้นอาการที่ควรไปพบแพทย์ทันที 1. แผลปวดมากหรือบวมแดงร้อน 2. แผลแยกออกหรือมีเลือดออกผิดปกติ 3. มีหนองไหลออกมาจากแผล 4. มีไข้สูงหรือมีกลิ่นเหม็นผิดปกติที่แผลฝีเย็บมักจะใช้ไหมละลายซึ่งจะหายได้เองภายใน 4-6 สัปดาห์แต่โดยทั่วไปจะสมานตัวดีในช่วง 1-2 สัปดาห์แรกการดูแลแผลผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องการปิดแผลผ่าตัดมี 2 แบบ 1. เย็บด้วยแม็กแพทย์จะปิดแผลด้วยลวดเย็บ 2. เย็บแผลด้วยไหมละลายภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นมีไข้ปวดแผลมากแผลบวมแดงแผลมีเลือดหนองซึมและมีกลิ่นเหม็นการดูแลแผลผ่าตัดคลอดแผลผ่าตัดที่เย็บด้วยแม็กให้ทำแผลทุกวันงดทำแผลด้วยตนเองให้ทำแผลที่โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลใกล้บ้านแผลผ่าตัดด้วยไหมละลายปิดแผล7 วันโดยไม่ต้องทำแผลแต่ถ้ามารดามีเหงื่อมากให้ทำแผลทุก 2-3 วันหมั่นสังเกตอาการผิดปกติแผลผ่าตัดหากมีอาการให้มาพบแพทย์ก่อนวันนัดให้มาตรวจตามนัดเพื่อติดตามอาการและถอดแม็กโดยจะใช้ประมาณ 7-10 วันงดกิจกรรมที่ต้องใช้แรงหรือเกร็งเช่นยกของหนักการออกกำลังกายหลังคลอดสำหรับคุณแม่คลอดธรรมชาติสามารถบริหารร่างกายหลังคลอด1 เดือนขึ้นไปกรณีคุณแม่ผ่าคลอดควรให้แผลหายสนิทก่อนหรือหลังผ่าตัด2 เดือนขึ้นไปโดยบริหารร่างกายหลังจากให้นมบุตรแล้วอย่างน้อยวันละ 10-15 นาทีช่วง 1-3 เดือนหลังคลอดท่าที่ 1 ท่านอนยกก้นหรือท่าสะพานประโยชน์ท่านี้ช่วยกระชับช่องคลอดและอุ้งเชิงกรานกระชับสัดส่วนช่วงล่างท่าที่ 2 ท่าเร็กสไลด์ประโยชน์ของท่านี้ช่วยกระชับช่องคลอดและหน้าท้องช่วยฟื้นฟูความแข็งแรงของหน้าท้องด้านในท่าที่ 3 ท่าเปิดเปลือกหอยประโยชน์ของท่านี้ช่วยกระชับหน้าท้องสะโพกต้นขาด้านข้างสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงในช่วงนี้การยกน้ำหนักการออกแรงการออกกำลังกายแบบมีแรงกระแทกเช่นวิ่งการเกร็งหน้าท้องเช่นท่าแพลงก์อาการผิดปกติของมารดาหลังคลอดที่ต้องกลับมาพบแพทย์ 1. มีไข้และมีการอักเสบของอวัยวะอื่นร่วมด้วย 2.
ปัสสาวะแสบขัดอาจเกิดจากการติดเชื้อของทางเดินปัสสาวะเนื่องจากดูแลความสะอาดช่องคลอดและอวัยวะสืบพันธุ์ไม่ดีพอ 3. ปวดศีรษะบ่อยและเป็นเวลานานอาจเกิดจากความดันโลหิตสูงพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเครียดจากการคลอด 4. มีเลือดออกทางช่องคลอดส่วนมากจะเกิดจากแผลในโพรงมดลูกบริเวณที่รกเกาะเนื่องจากมดลูกหดรัดตัวไม่ดีหรือมีเศษรกตกค้างในโพรงมดลูก 5. น้ำคาวปลาผิดปกติ 4. ไม่จางลงจำนวนไม่ลดลง 4. ก้อนเลือดออกมาหรือมีกลิ่นเหม็น 6. มดลูกเข้าอู่ช้าหลังคลอด2 สัปดาห์ไปแล้วยังสามารถค้ำพบมดลูกทางหน้าท้อง 7. กรณีผ่าคลอดแผลเย็บมีอาการอักเสบปวดบวมแดง 8. เต้านมปวดบวมแดงมีเลือดหรือหนองไหลออกจากหัวนม อาการผิดปกติของทารกหลังคลอดที่ต้องกลับมาพบแพทย์ 1. ตัวเหลืองตาเหลืองมาก 2. ตัวร้อนมีไข้ซึมดูดนมน้อยลง 3. หายใจเร็วมากกว่า60ครั้งต่อนาทีหรือหายใจหอบหายใจอกบุ๋ม 4. มีอาการบวมแดงมีหนองที่สะดือตาหรือผิวหนัง 5. ถ่ายอุจจาระเหลวมากกว่าเดิมชัดเจนจากปกติ 3-4 ครั้งต่อวันเป็น 8-10 ครั้งหรือถ่ายเป็นน้ำมากผิดปกติหรือมีมูกเลือดปน 6. ท้องอืดหรืออาเจียนหลังให้นมทุกครั้งอาเจียนมีสีเขียวหรือสีเหลืองปน 7. ไม่ถ่ายไม่ปัสสาวะเลยใน24ชั่วโมงการฉีดวัคซีนในทารกพาทารกมาฉีดวัคซีนให้ครบตามเกณฑ์เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันโรคการตรวจตามนัดหลังคลอดคุณแม่ควรมาตรวจหลังคลอดประมาณ6 สัปดาห์เพื่อประเมินสุขภาพร่างกายและติดตามการฟื้นตัวค่ะพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะสุดท้ายนี้การดูแลตนเองหลังคลอดอย่างถูกต้องจะช่วยให้คุณแม่ฟื้นตัวได้ดีและลดภาวะแทรกซ้อนค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณค่ะ